สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาชวนทุกคนทำเค้กโยเกิร์ตค่ะเป็นเค้กที่มีความนุ่มละมุนนะคะเนื้อชุ่มฉ่ำแล้วก็มีรสชาติหวานน้อยด้วยค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเรามาเตรียมพิมพ์กันก่อนค่ะเราใช้พิมพ์ขนาด7นิ้วนะคะเราจะทาเนยรอบๆพิมพ์นะคะทาให้ทั่วค่ะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราจะนำน้ำตาลค่ะมาโรยให้ทั่วพิมพ์นะคะแบบนี้ค่ะใส่น้ำตาลแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วพิมพ์นะคะให้น้ำตาลเกาะพิมพ์ให้ทั่วเลยค่ะใส่แล้วก็เคาะส่วนเกินออกนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราจะตีไข่แดงให้เข้ากันนะคะเราจะใช้ไข่ทั้งหมด4ฟองค่ะไข่แดง4ฟองคนให้เข้ากันแบบนี้นะคะจนได้เนื้อเนียนค่ะแบบนี้นะจากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันค่ะในส่วนของน้ำมันถ้าเราเลือกใช้น้ำมันที่มีคุณภาพดีก็จะทำให้เค้กของเราอร่อยขึ้นด้วยนะคะสำหรับไข่ก็ควรจะเลือกเป็นไข่ที่สดใหม่นะคะเพื่อที่ว่าเค้กจะได้ไม่เหม็นคาวค่ะใส่กลิ่นวานิลาค่ะจากนั้นก็คนให้เข้ากันจนได้เนื้อเนียนนะคะจากนั้นก็ใส่โยเกิร์ตค่ะโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะจากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะคนจนได้เนื้อเนียนนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะนำแป้งข้าวโพดมาผสมกับแป้งเค้กค่ะคนให้เข้ากันเทแป้งแล้วก็แป้งข้าวโพดที่ผสมกันไว้นะคะลงบนที่ร่อนแป้งใส่เกลือค่ะร่อนแป้งเค้กแป้งข้าวโพดแล้วก็เกลือนะคะลงในส่วนผสมของไข่แดงจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะเราขอเปลี่ยนภาชนะนะคะเมื่อสักครู่นี้ถ้วยเราเล็กไปหน่อยค่ะคนแป้งให้เข้ากันอย่าให้เหลือเม็ดแป้งแบบนี้นะคะเสร็จแล้วค่ะในส่วนของไข่แดงเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำส่วนของไข่ขาวกันค่ะไข่ขาวเราใช้ไข่ขาวทั้งหมด4ฟองนะคะตีให้ขึ้นฟองหยาบใส่น้ำมะนาวค่ะตีให้ขึ้นฟองหยาบอีกสักหน่อยนะคะแล้วก็แบ่งทยอยใส่น้ำตาลทั้งหมด3ครั้งนะคะในการตีไข่ขาวนี้เราจะใช้ความเร็วระดับปานกลางนะคะเราจะตีไข่ขาวให้มีสีขาวนวลมีลักษณะเป็นคลื่นหรือเป็นริบบอนนะคะแล้วก็ตั้งยอดอ่อนค่ะแบบนี้นะคะได้ประมาณนี้ค่ะต่อไปก็จะตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะจากนั้นก็นำไข่ขาวมาผสมกับไข่แดงค่ะนำไข่ขาวมา1ส่วนนะคะคนผสมกับไข่แดงผสมให้เข้ากันค่ะคนให้เข้ากันด้วยความเบามือนะคะเพื่อที่เขาจะไม่เกิดฟองอากาศนะคะจากนั้นก็นำส่วนผสมของไข่แดงไปใส่ในไข่ขาวที่เราตีไว้นะคะ
ในขั้นตอนการผสมก็คนด้วยความเบามือนะคะช้อนจากด้านล่างขึ้นมาค่ะแล้วก็คนไปรอบๆนะคะให้คนไปทางเดียวกันนะคะเพื่อไม่ให้เกิดฟองอากาศเค้กเราจะได้ออกมาเนียนๆนะคะอย่าคนนานเกินไปนะคะเพราะว่าจะทำให้เค้กเหลวได้ค่ะพอได้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่พิมพ์เค้กกันค่ะค่ะพิมพ์เค้กที่เราร่อนน้ำตาลไว้นะนี่เราก็ใส่ลงไปจากนั้นก็ใช้ไม้สะอาดๆนะคะคนๆเพื่อไล่อากาศไม่ให้เขาเกิดฟองอากาศข้างในค่ะเราจะอบแบบรองน้ำนะคะเราจะใส่น้ำร้อนลงไปในถาดที่รองพิมพ์อีกทีแล้วก็จะใช้การอบ3ครั้งนะคะครั้งแรกก็คือใช้ไฟสูง220องศานาน15นาทีหลังจากนั้นก็ลดระดับไฟลงมาประมาณ140องศานาน50นาทีหลังจากนั้นก็คือจะนำถาดที่ใส่น้ำออกแล้วก็อบต่ออีก10นาทีเพื่อไม่ให้ก้นแฉะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านนะคะก็สังเกตดูว่าเราใช้เวลาเท่าไหร่เสร็จแล้วนะคะจะสังเกตว่าเค้กเนี่ยของเราจะสูงกว่าพิมพ์สักประมาณ1เซนนะคะอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะก็คืออีกสักพักเขาก็จะยุบลงนิดนึงค่ะนี่เราจะพิมพ์ทิ้งไว้สัก15นาทีแล้วก็ค่อยเอาออกจากพิมพ์นะคะค่ะพอครบ15นาทีแล้วเห็นไหมคะว่าเขาจะยุบลงนิดนึงทีนี้เราก็จะมาถอดพิมพ์กันค่ะได้เนื้อเด้งๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะลักษณะมีความชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะนี่เด้งๆแบบนี้เลยนะหน้าแตกไปนิดนึงเพราะว่าน่าจะเกิดจากไฟแรงไปนิดนึงนะคะเด้งๆแบบนี้เลยค่ะมีความชุ่มฉ่ำมีความเด้งเดี๋ยวเราจะนำไปเดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็นนะคะแล้วก็จะนำเข้าตู้เย็นเพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำนี่ค่ะหลังจากที่เรานำไปเข้าตู้เย็นแล้วนะคะเค้กจะออกมาฉ่ำแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆทีนี้เรามาตัดชิมกันดูนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะว่าเนื้อจะเนียนเหมือนอย่างที่คิดไว้ไหมมาดูเนื้อกันเลยค่ะได้เนื้อเนียนๆฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะข้างๆนะคะจะสังเกตว่าจะมีน้ำตาลเกาะๆก็คือว่าตอนที่เราใส่พิมพ์เนี่ยเราโรยน้ำตาลรอบๆไว้เขาก็จะมีความชุ่มฉ่ำด้านข้างเนี่ยค่ะมาชิมพร้อมๆกันเลยค่ะรสชาติที่ได้นะคะจะมีความนุ่มละมุนแล้วก็ชุ่มฉ่ำแล้วก็หวานน้อยด้วยนะคะชิมคำเดียวไม่พอนะคะต้องเพิ่มอีก1คำค่ะมาดูด้านข้างนะคะเห็นคะจะมีความชุ่มฉ่ำนะคะเพราะว่าเราโรยน้ำตาลไว้รอบๆพิมพ์นะคะค่ะฉีกเนื้อให้ดูเห็นกันเลยนะคะมีความนุ่มมีความเนียนแบบนี้นะคะเค้กชนิดนี้นะคะเราชอบมากเลยนะคะนอกจากว่าจะมีความนุ่มละมุนละลายในปากแล้วยังมีความหวานน้อยด้วยค่ะเหมาะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะแต่ก็ต้องทานในปริมาณที่พอดีนะคะแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะฝากทุกคนกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ